พอเราได้มาฟังท่านเลขาครับรู้สึกแบบสบายใจขึ้นเยอะครับและรู้สึกเข้าใจในการเป็นรูปแบบของการลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับมันเป็นการฝากเงินเอาไว้ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีความมั่นใจกับการที่จะเกษียณแล้วมีเงิน1ก้อนที่จะไปช่วยท่านในการที่จะทำให้ท่านมีความสบายและมีความสุขใจในการใช้ชีวิตหลังเกษียณนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเปลี่ยนแผนนะครับลองไปปรับแผนนะครับซึ่งทางกบข.เขาก็มีการทำภาพในอนาคตในแอปกบข.นะครับสามารถทำให้ท่านเนี่ยครับเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับ